ช่วงเปิดโลกไปกับ CEOสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับมานั่งอยู่กับเจ้าของรถตัวจริงนะครับเจ้าสัวสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะครับคุณสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสวัสดิ์ครับหลายคนที่รอดูอยู่นะครับเรื่องของรถคลาสสิกคุณค่าที่มากกว่าราคาคุณสวัสดิ์ได้มาอย่างไรครับเบนซ์กาวิงซึ่งมี2คันด้วยกันนะครับ โอ้โหได้มาคือผมสะสมรถมา40กว่าปีเกือบ50 ปี ครับ นะฮะหรือว่า50กว่าปีโดยซ้ำไปผมจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่มีรถญี่ปุ่นนะฮะก็จะมีแต่รถนี่ของทางยุโรปและอเมริกันนะฮะผมหัดขับรถเนี่ยนะฮะเริ่มจากขับบล็อกเวิร์ดนะครับเปิดประทุน ครับ ซื้อมาคันละวันนั้นซื้อมา 4,000 บาทเซ็กเ n นด์แฮนด์นะครับขับเท่มากนะฮะตอนนั้นเหตุผลของการใช้รถเก่าเนี่ยนะฮะรถคลาสสิกเนี่ยนะครับเก่าไว้ใช้สำหรับเมียนะครับ ครับ ผมก็เห็นดาราใหญ่นะฮะก็คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะฮะท่านจะขับ Natch ลอยลมเปิดประทุน รถในการเปิดประทุน ครับ ถูกไหมฮะผมก็สะสมตั้งแต่นั้นมา ก็เสร็จแล้วก็ซื้ออีกคันหนึ่งก็คือเฟียส1,100นะฮะ ครับ เฟียสนี่ประตูเป็นไม้ อ๋อรุ่นนั้นเลยนะครับ รุ่นนั้นเลยเนี่ยนะครับ รถอิตาลี รถอิตาลี ครับ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ซ่อมซื้อมาแล้วก็ซ่อมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ถามว่าเกาวิงได้มาจากกี่ปีรถคันนี้ก็ประมาณ1954โอ้1954นะครับ วันนี้2018ครับ บางก็ไปกี่ปี ประมาณ60กว่าปี 60กว่าปี ครับ นะฮะผมก็ได้มาประมาณ40กว่าปีแล้วอันนี้นะฮะ ได้มาโดยวิธีไหนครับประมูลมาไหมครับ ไม่ครับไม่นะฮะเมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็มีนะฮะคุณสวัสดิ์ก็ไปลองไปถามเจ้าของขายไหมเขาก็ขาย ในเมืองไทยนี่นะครับ ใช่ครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งเนี่ยจอดอยู่ข้างนอกนั่น ซึ่งเป็นสีดำนะครับคุณสวัสดิ์มี2คันคันที่เห็นนี่เป็นสีบรอนซ์เงิน นั่นก็ดูเหมือนซื้อมาจากเมืองนอกครับอีกคันหนึ่งนะครับ ใช่ครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับ ทีนี้นิดหนึ่งครับก่อนที่จะไปกันต่อเห็นข้างๆคุณสวัสดิ์มีสาวสวยนั่งอยู่ข้างๆนี่ครับ คุณโบนะครับ นี่คือแรงจูงใจทำให้คุณวสันต์มาออฟฟิศเช้ามาก ครับ นะฮะที่ผมให้นั่งเนี่ยนะเขาดีไซน์ไว้สมัยก่อนเนี่ยนะจะเห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะฮะว่าเขาจะดีไซน์ไว้สำหรับเนี่ยนะแฟนอุ้มขึ้นรถผู้หญิงนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าไม่เนี่ยลองขึ้นให้ดูสิให้ลองขึ้นนี่ใส่กางเกงนะถึงขึ้นได้ใส่กระโปรงเนี่ยนะเรียบร้อยเลยนะขึ้นสิครับดูนะครับวิธีการขึ้นนะครับมีวิธีนะครับใช่นะฮะถ้าหากว่านุ่งกระโปรงเนี่ยนะฮะเรียบร้อยรถข้างนอกชนกันแหลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่บางคนเขาก็ถามว่าฝรั่งตัวใหญ่ๆทำไมเขาเข้าไปนั่งได้และขับได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาจะอาศัยเนี่ยนะฮะเลื่อนเก้าอี้ไปสุดนั่นเลยอ๋อซึ่งอันนี้เลื่อนสุดแล้วนะครับอันนี้เลื่อนสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็แปลกใจนะครับฝรั่ง6 ฟุตกว่าตัวใหญ่1.80 เมตรมันก็ขับได้ครับนะครับแล้วก็ดูสวยด้วยนะฮะครับทุกอย่างในรถคันนี้นี่เครื่องของแท้เป็นของสแตนดาร์ดของเดิมหมดใช่ครับออริจินัลคาร์ใช่ครับยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นเองที่ผมมาดัดแปลงคืออะไรครับคือพวงมาลัยซ้ายรถคันนี้มันไม่มีไฮดรอลิกพวงมาลัยหนักไม่มี power ไม่มี power ครับผมก็ไปซื้อ power ของเบนซ์รุ่นใหม่นะครับมาใส่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะผมก็ไม่มีแอร์ผมก็ซื้อแอร์มาติดตั้งเข้าไปติดตั้งผมก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยนะฮะไดชาร์จก็ของเบนซ์ซึ่งไฟไม่พอนะครับใช่ครับแล้วก็ผมก็ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำทำหม้อน้ำใหม่เพื่อระบายความร้อนใช่ครับเพราะฉะนั้นนี่ทุกอย่างนี่เหมือนเดิมหมดสภาพเดิมหมดนะครับเพราะว่าคันนี้มีแบตเตอรี่2 คัน2ลูกนะครับลูกหนึ่งสำหรับสตาร์ทรถ
อีกลูกหนึ่งเนี่ยนะสำหรับเครื่องเสียง ซึ่งมาติดเพิ่ม ติด โอ้เป็นไงครับ เครื่องเสียงนี่ติดเพิ่มนะครับ There is wonder in most everything I see. I'm the sky, got the sun in my eye. Won't be surprised if it's everything I want to be. It's not come to especially for me. And the reason it's clear is because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've found ever since you've been around. You know, คุณสวัสดิ์มีการหนึ่งที่คนสนใจนี่นะครับ การแต่งตัวของคุณสวัสดิ์นะสวีทสวาร์ทเป็นวัยรุ่นมากเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรารักและชอบในรถคลาสสิกเกี่ยวกันไหมครับ มันก่อนที่ผมจะชอบเนี่ยนะฮะผมถูกพ่อแม่สั่งสอนมาตั้งแต่ 7-8 ขวบแล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกท่านบอกว่าออกจากบ้านเนี่ยนะห้ามใส่เกียร์ให้ห้ามใส่รองเท้าแตะจะต้องใส่คัชชู พูดง่ายๆว่าจงทำตัวให้หน้าหมันไส้ให้เป็นที่น่าอิจฉา อย่าทำตัวหน้าสังเวชหน้าสงสาร ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตั้งแต่นั้นมาโอ้มันก็ใช่นะฮะ ครับ เพราะงั้นผมก็แต่งตัวของผมทุกวันนะครับอย่างที่ผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าเวลาผมอยู่บ้านจะไม่เคยมีใครเห็นผมเนี่ยนะฮะใส่กางเกงขายาวเลย และไม่ใส่รองเท้าด้วยอยู่ที่บ้าน ครับ สบาย สบาย ทราบมานะครับคุณสวัสดิ์เองเนี่ยนะครับก็ไม่เคยที่จะรับแขกที่บ้านเลย เพราะอะไรครับ คือบ้านเนี่ยนะครับผมทำงานแต่เช้า ผมทำธุรกิจที่บ้านพอแล้วที่ออฟฟิศพอแล้วนะผมอยู่ที่บ้านผมต้องการความเป็นส่วนตัวของผม ถ้าผมรับแขกที่บ้านเนี่ยนะแสดงว่าผมต้องทำงานเนี่ยนะ10 กว่าชั่วโมง ครับ พอประกาศไปอย่างนี้ก็ไม่มีใครเข้าบ้านมีแต่เพื่อนเข้ามา เพราะว่ามีแต่เพื่อนเนี่ยนะผมไม่ต้องขึ้นไปแต่งตัว แต่งตัวสบายๆนะครับ และยิ่งเนี่ยนะไปเห็นแล้วจะตกใจเสื้อยืดเนี่ยนะครับกางเกงผมขาดหมดเลยทุกตัว เพราะอะไรรู้ไหมฮะมันยิ่งขาดนี่ยิ่งเก่าเนี่ยนะมันนุ่มนอนสบาย ยิ่งใส่สบายและสัมผัส ใช่ไหมครับ สบายด้วยซ้ำ ถูกไหม ครับ ถ้าไปซื้อใหม่ๆเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าใหม่รุ่นนี้เนี่ยมีแต่โพลีเอสเตอร์มีพลาสติกผสม ครับ นอนแล้วขันหลัง สมัยก่อนนี่ของแท้คือเป็นคัตตอน100% คอตตอน100% เป็นธรรมชาตินะครับ ยิ่งซักยิ่งอ่อนนะฮะ ครับ เพราะงั้นสมัยก่อนพ่อแม่เราเนี่ยนะกางเกงเก่านะฮะท่านก็จะเอามาเนี่ยนะครับเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรแห้งหมดนะฮะเราก็เอามาเช็ดรถ ครับ ถูกไหมครับ คุณสวัสดิ์ครับวิธีการเวลาเราดูแลรักษารถที่เราได้มาตั้งแต่ซื้อขั้นตอนทั้งหมดต้องบูรณะเนี่ยใช้เวลาแล้วก็ใจที่ต้องรักมากทีเดียวนะครับ กว่าที่จะสร้างสารรถออกมาได้1 คัน ทุกคันที่ผมซื้อมาเนี่ยนะฮะผมซ่อมนี่ผมจะรื้อออกหมดเลยนะยกตัวถังออก เห็นแต่บอดี้เลยนะครับ ห็แต่แชสซี แท็กซี่ นะฮะ เลย แชสซีเสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยนแชสซีไอ้ช่วงล่างเนี่ยนะฮะ ครับ สกรูแล้วก็พอเครื่องก็เอามาซ่อม ครับ นะครับเกียร์ก็เอามาซ่อม เอามา พอเสร็จ overhaul หน่อย พอจะเรียบร้อยป๊บเนี่ยนะค่อยเอาตัวถังใส่กลับเข้าไป ครับเพราะรถทุกคันเนี่ยส่วนใหญ่จะยกบอดี้ได้หมด ช่างคนต่างชาติไม่เห็นเนี่ยนะฮะเขาก็จะตกใจ ว่าอยู่ในสภาพที่ เอา ดี งี้ ที เดี๋ยวเปิดแล้ว อ่า เดี๋ยวคุณโบไปขับให้ดูหน่อย อ่ะเชิญนะครับ เดี๋ยวจะ นี่เธอเก่งมากนะ ขับรถเกียร์ได้นะครับ ครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ธร ไหม รม ค ดา รับ ธรรมดา อ๋อเป็นแมนนวลนะครับ นี่นะฮะเดินไปแล้วนะ 4 เกียร์ ครับ รวมถอยหลังด้วยอีกเกียร์หนึงก็เป็น 5 เกียร์ 4 เกียร์เดินหน้าครับ มาดูเครื่องไหมฮะ ได้ครับ